ยกราดสายตามองไปที่วงเหล้าหรือกลุ่มเพื่อนที่สูบบุหรี่จัดๆแล้วเห็นคุณลุงท่านหนึ่งที่สูบมาตั้งแต่วัยรุ่นจนตอนนี้เกษียณแล้วแต่แกยังเดินขึ้นเขาไปหาของป่าได้หน้าตาเฉยไหมครับในขณะที่ข่าวในโซเชียลมีเดียกลับมีเรื่องเศร้าของนักกีฬาอาชีพหรือคุณหมอที่วิ่งมาราธอนทุกสัปดาห์แต่กลับตรวจพบมะเร็งปอดระยะสุดท้ายความย้อนแย้งนี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าหรือจริงๆแล้วบุหรี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรือร่างกายคนเรามันมีพลังวิเศษบางอย่างที่เลือกข้างว่าจะคุ้มครองใครวันนี้เราจะมาไขรหัสนี้ผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์ระดับเซลล์กันครับลองจินตนาการว่าร่างกายของเราคือเมืองขนาดมหึมาที่มีประชากรคือเซลล์นับล้านล้านตัวทุกๆเซลล์จะมีสมุดคู่มือประจำตัวที่เรียกว่า DNA ซึ่งคอยบอกว่าวันนี้ต้องทำหน้าที่อะไรต้องแบ่งตัวตอนไหนและต้องหยุดเมื่อไหร่ทีนี้เวลาที่มีคนสูบบุหรี่พ่นควันเข้าไปในปอดควันนั้นไม่ได้มีแค่กลิ่นเหม็นนะครับแต่มันพาสารพิษและสารก่อมะเร็งนับพันชนิดพุ่งตรงเข้าสู่ปอดเหมือนฝนกระสุนที่สาดเข้าไปในเมืองในทางทฤษฎีทุกครั้งที่คุณสูบสารพิษพวกนี้จะเข้าไปเจาะรูหรือทำให้คู่มือ DNA ในเซลล์ปอดเสียหายถ้าความเสียหายนั้นไปโดนหน้าสำคัญที่ควบคุมการเจริญเติบโตเซลล์ตัวนั้นก็จะเริ่มเพี้ยนและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็งแต่นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยชิวาได้ทำการศึกษาที่น่าทึ่งมากครับพวกเขาพบว่าในกลุ่มคนที่สูบจัดมากๆแต่ไม่เป็นมะเร็งร่างกายของคนกลุ่มนี้มีสิ่งที่เรียกว่าระบบซ่อมแซม DNA ที่เทพเหนือชั้นกว่าคนทั่วไปเปรียบเสมือนเมืองของลุงนักสูบคนนี้มีทีมช่างเทคนิคที่สแตนบายรออยู่ 24 ชั่วโมงพอสารพิษจากบุหรี่เข้าไปทำลายรหัสพันธุกรรมทีมช่างพวกนี้จะรีบวิ่งเข้าไปปะชุนและซ่อมแซมรหัสที่พังให้กลับมาใช้งานได้เกือบปกติทันทีกระบวนการนี้ทำให้การสะสมของการกลายพันธุ์หยุดชะงักลงไม่พุ่งทะยานจนถึงจุดที่ร่างกายคุมไม่อยู่ซึ่งต่างจากคนส่วนใหญ่ที่พอสูบไปนานๆระบบซ่อมแซมจะเริ่มล้าและพังลงในที่สุดนอกจากทีมช่างที่เก่งแล้วนักวิจัยยังพบรหัสลับอีกอย่างคือร่างกายของคนกลุ่มที่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์นี้มีกลไกการจำกัดการสะสมความเสียหายคือต่อให้สูบหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ความเสียหายในเซลล์กลับไม่ได้เพิ่มตามเป็นเส้นตรงแต่มันจะไปหยุดนิ่งอยู่ที่จุดหนึ่งเหมือนมีเพดานกั้นไว้ไม่ให้มะเร็งเกิดได้ง่ายๆแต่นี่คือเรื่องของแต้มบุญทางพันธุกรรมที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีครับและที่สำคัญที่สุดคือระบบซ่อมแซมนี้อาจจะช่วยคุณจากมะเร็งปอดได้แต่ควันบุหรี่ไม่ได้ทำร้ายแค่ปอดแต่มันกำลังแอบไปวางระเบิดเวลาไว้ที่อื่นในร่างกายโดยที่คุณไม่รู้ตัวสิ่งที่เราเห็นภายนอกว่าลุงเขายังแข็งแรงอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่ระบบซ่อมแซมปอดสร้างขึ้นแต่ในกระแสเลือดและผนังหลอดเลือดหัวใจล่ะมันกำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่เลยถึงไม่มีโอกาสได้ใช้ระบบซ่อมแซมเทพๆแบบนี้บ้างเมื่อต้องเจอกับมลพิษในชีวิตประจำวันความยุติธรรมทางชีวภาพอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ในขณะที่โลกพยายามรณรงค์ให้คนเลิกบุหรี่เพื่อลดความเสี่ยงมะเร็งปอดแต่มีตัวเลขสถิติหนึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องหันมาเกาหัวครับนั่นคือในทวีปเอเชียของเรามีผู้ป่วยมะเร็งปอดที่เป็นคนไม่เคยสูบบุหรี่เลยสูงถึง 30-40% และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงครับเรื่องนี้บอกเราว่ามะเร็งปอดในคนไม่สูบไม่ใช่แค่เรื่องของการสูดควันมือสองแต่มันคือโรคคนละชนิดกับมะเร็งปอดของคนสูบบุหรี่อย่างสิ้นเชิงถ้ามะเร็งปอดของคนสูบบุหรี่คือการโดนถล่มด้วยฝนกระสุนจากภายนอกมะเร็งปอดในคนไม่สูบก็เปรียบเสมือนการลัดวงจรของระบบภายในเองครับนักวิจัยพบว่าจำเลยหมายเลขหนึ่งในกรณีนี้คือการกลายพันธุ์ของยีนที่ชื่อว่า EGFR ซึ่งพบได้บ่อยมากในคนเอเชียยีนตัวนี้ปกติจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณให้เซลล์แบ่งตัวเพื่อซ่อมแซมร่างกายแต่ในคนที่มีปัญหานี้สัญญาณมันดันค้างอยู่ที่ปุ่มเปิดตลอดเวลาเซลล์ปอดเลยแบ่งตัวไปเรื่อยๆจนกลายเป็นก้อนเนื้อร้ายทั้งที่เจ้าของร่างกายแทบไม่เคยเข้าใกล้ควันบุหรี่เลยแล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวไปกดปุ่มเปิดนั้นนอกจากเรื่องพันธุกรรมที่เป็นทุนเดิมแล้วสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เราคิดว่าปลอดภัยอาจจะเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีครับลองนึกถึงห้องครัวในบ้านเราดูนะครับควันจากการผัดพริกการทอดปลาหรือการใช้เตาถ่านในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก
ควันเหล่านี้มีสารประกอบที่ทำร้ายเซลล์ปอดได้ไม่แพ้บุหรี่เลย หรือแม้แต่ฝุ่น PM 2.5 ที่เราเจออยู่ทุกวัน มันเล็กพอที่จะหลุดรอดระบบกรองของจมูกเข้าไปฝังตัวลึกถึงถุงลมปอดก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง เมื่อร่างกายเกิดการอักเสบเรื้อรังระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานหนักขึ้นและในระหว่างที่มันกำลังพยายามซ่อมแซมตัวเองนี่แหละครับที่ความผิดพลาดทางพันธุกรรมอย่างยีน EGFR อาจจะสำแดงฤทธิ์ออกมาและที่น่ากลัวคือมะเร็งปอดในคนไม่สูบบุหรี่มักจะเป็นประเภทที่เรียกว่าอะดีโนคาซิโนวาซึ่งมักจะเกิดที่ขอบของปอดไม่ใช่ตรงกลางใกล้ขั้วปอดเหมือนพวกนักสูบผลคืออะไรทราบไหมครับคือมันไม่มีอาการไอไม่มีอาการเหนื่อยหอบในช่วงแรกเพราะมันอยู่ไกลจากทางเดินหายใจหลักกว่าจะตรวจเจอส่วนใหญ่ก็คือตอนที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเห็นจุดหรือมีอาการเจ็บหน้าอกเพราะมันลามไปถึงผนังซวงอกแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนไม่สูบบุหรี่ถึงดูเหมือนจะเป็นมะเร็งปอดง่ายเหลือเกินเพราะศัตรูของพวกเขามันแนบเนียนกว่ามันซ่อนอยู่ในอาหารที่กินในอากาศที่หายใจและในรหัสพันธุกรรมที่สืบทอดกันมาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือแม้มะเร็งชนิดนี้จะดูน่ากลัวและมาแบบเงียบๆแต่มันกลับมีจุดอ่อนที่น่าทึ่งในเรื่องการรักษาด้วยยาที่แม่นยำกว่ามะเร็งของคนสูบบุหรี่เสียอีกกระนั้นก็ตามครับการที่เราเข้าใจว่าปอดรอดหรือไม่รอดนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมการชีวิตครับเพราะในร่างกายเรายังมีอีกหนึ่งระบบที่ทำงานหนักเคียงคู่กับปอดมาตลอดและระบบนี้แหละครับที่มักจะเป็นตัวตัดสินว่าใครกันแน่ที่จะได้อยู่ดูโลกไปจนถึงบั้นปลายชีวิตระหว่างคนไม่สูบที่ปอดพังกับคนสูบจัดที่ดูเหมือนปอดจะยังดีอยู่มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกอิจฉาแต้มบุญของนักสูบบางคนที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้เก่งแต่ผมอยากให้เราขยับภาพออกมาดูให้กว้างขึ้นครับร่างกายคนเราไม่ใช่แค่ถุงลมสองข้างแต่มันคือโครงข่ายการขนส่งที่ซับซ้อนโดยมีปอดเป็นท่าเรือและมีหัวใจกับหลอดเลือดเป็นเรือและลำคลองที่คอยส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายถึงแม้ท่าเรือของนักสูบบางคนจะดูแข็งแรงและทนทานต่อแรงกระแทกได้ดีแต่ควันบุหรี่ที่เขาพ่นเข้าไปทุกวันมันไม่ได้ค้างอยู่แค่ที่ท่าเรือนะครับทันทีที่สารพิษเข้าสู่ปอดมันจะซึมเข้าสู่กระแสเลือดทันทีภายในเวลาไม่กี่วินาทีสารเหล่านี้จะเปลี่ยนสภาพเลือดให้กลายเป็นเหมือนน้ำโคลนที่เหนียวหนืดและเต็มไปด้วยสารกัดกร่อนลองจินตนาการถึงท่อน้ำในบ้านที่มีน้ำกรดไหลผ่านอยู่ตลอดเวลาสิครับผนังท่อจะเริ่มอักเสบหนาตัวและขรุขระสภาวะนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและหลอดเลือดสมองนักสูบที่คุยโวว่าปอดค่ายังดีไปตรวจเอ็กซเรย์แล้วไม่เจอจุดมักจะลืมไปว่าภัยเงียบที่แท้จริงอาจจะกำลังก่อตัวอยู่ที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจความดันโลหิตจะพุ่งสูงขึ้นเพราะหัวใจต้องออกแรงบีบตัวมหาศาลเพื่อดันเลือดที่เหนียวหนืดผ่านท่อที่ตีบแคบสถิติทางการแพทย์ยืนยันชัดเจนครับว่านักสูบมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงกว่ามะเร็งปอดซะอีกดังนั้นคำว่ารอดของพวกเขาอาจจะเป็นเพียงการเลือกวิธีตายที่ต่างออกไปเท่านั้นเองในทางกลับกันสำหรับคนที่ไม่สูบบุหรี่แต่กังวลเรื่องมะเร็งปอดการที่เราดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อให้การไหลเวียนเลือดดีจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันเข้าถึงทุกส่วนของปอดได้ง่ายขึ้นทีมช่างซ่อม DNA ที่เราคุยกันในพาร์ทแรกก็ต้องการสารอาหารและออกซิเจนผ่านกระแสเลือดไปเลี้ยงเหมือนกันครับการมีหัวใจที่แข็งแรงจึงเป็นปราการด่านสำคัญที่ช่วยสนับสนุนให้ปอดต่อสู้กับมลพิษรอบตัวได้ดีขึ้นบทสรุปของเรื่องนี้ไม่ใช่การมานั่งวัดดวงว่าใครจะมีรหัสพันธุกรรมที่อึดกว่ากันแต่มันคือการเข้าใจว่าร่างกายของเราทำงานเป็นองค์รวมครับการที่ใครบางคนสูบบุหรี่แล้วยังดูแข็งแรงไม่ได้แปลว่าบุหรี่ไม่มีผลแต่มันอาจจะแปลว่าเขามีกลไกชดเชยบางอย่างที่ทำงานหนักจนใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วส่วนคนที่ไม่สูบแต่ต้องเผชิญกับโรคภัยมันคือสัญญาณเตือนให้เราหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวและตรวจเช็คสภาพร่างกายในส่วนที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยสุขภาพไม่ใช่เรื่องของความโชคดี 100% ครับมันคือการบริหารความเสี่ยงครับเราเปลี่ยนยีนที่พ่อแม่ให้มาไม่ได้แต่เราเลือกอากาศที่เราหายใจได้เลือกอาหารที่กินได้และเลือกที่จะไม่เติมพิษเพิ่มให้กับระบบที่ซับซ้อนนี้ได้หากเราหมั่นสังเกตและฟังเสียงที่ร่างกายพยายามจะบอกเราก็จะสามารถไขรหัสการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพได้ในแบบของตัวเองครับ
ถ้าคุณสนใจเรื่องสุขภาพที่อธิบายแบบเห็นภาพและมีเหตุผล ฝากกด subscribe ช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ได้เลยครับ ผมจะนำเรื่องราวความมหัศจรรย์ของร่างกาย และกลไกทางวิทยาศาสตร์ มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายแบบนี้เป็นประจำ ถ้าใครมีข้อสงสัย หรืออยากให้ผมเจาะลึกเรื่องไหนเกี่ยวกับปอด หัวใจ หรือส่วนไหนของร่างกายเป็นพิเศษ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ได้นะครับ ผมรออ่านและพร้อมจะไปหาคำตอบมาให้ทุกคนครับ